ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ Firano นะครับตัวนี้เป็น Firano โฉมแรกนะครับก็ครับตัวนี้ติดตั้ง2รายการครับก็คือรีโมทกันขโมยครับรีโมทรุ่นรีโมทสไลด์นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ครับไฟหลีเลี้ยวทูอินวันด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูไฟหลีเลี้ยวก่อนเลยครับนี่คือไฟหลีเลี้ยวคือเปิดกุญแจมาเขาจะติดเป็นไฟหลีเลยนะครับครับเดิมของรถจะไม่มีไฟหลีตรงนี้นะครับจะเป็นแค่ตำแหน่งไฟเลี้ยวธรรมดานะครับอันนี้ติดเป็นไฟหลีเลี้ยวทูอินวันนะครับก็คือนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟสีส้มได้นะครับโอเคครับเวลาปิดไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเช่นเดิมนะครับครับสว่างชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับโอเคดูไฟผ่าหมากครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการขโมยต่อเลยนะครับก็ครับการขโมยครับเริ่มจากการล็อกครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับล็อกแบบมีเสียงคือคนมาโดนรถขยับรถเล่นรถราวเขาจะมีเสียงร้องเตือนก่อนครับครั้งแรกครับเป็นการเตือนให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่ถ้าไม่หยุดโดนอีกโดนต่อเนื่องกันร้องยาวเลยนะกรณีอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดให้รถเงียบได้ครับโดยการกดปุ่มล็อกตามไปที่เดิมนะครับรถก็ยังคงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปครับล็อกแบบโหมดปิดเสียงครับโหมดปิดเสียงหรือว่าล็อกแบบโหมดเงียบคือกรณีเราไปจอดสถานที่ที่ไม่อยากมีเสียงรบกวนผู้อื่นเขานะครับก็คือจะมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบแสดงถึงให้มีการขโมยทำงานอยู่นะครับเหมาะกับการจอดสำนักงานโรงพยาบาลสถานที่ราชการงดใช้เสียงนะครับโอเคครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทครับไม่ต้องเสียบกุญแจครับไม่ต้องกำเบรกก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับวางกุญแจไว้นี่ครับโอเคครับก็เครื่องติดเลยครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยนะตามปกติครับโอเคครับดับเครื่องครับโอเคต่อไปเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้โดยรีโมทครับครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับครับเครื่องดับเลยนะครับโอเคครับต่อไปครับกรณีเราลืมล็อกด้วยรีโมทกันขโมยครับกรณีนี้ครับเมื่อเราล็อกไว้ครับจะล็อกแบบโหมดมีเสียงหรือว่าโหมดปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันครับเมื่อถูกแทงเบ้าครับหรือว่าทำลายเบ้าแล้วเปิดตำแหน่งออนเมื่อไรครับรถจะร้องทันทีแล้วระบบจะตัดไฟครับจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับเปิดออนครับรถร้องครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับปิดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าเราจะคลายล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตามปกตินะครับแต่ถ้าเราได้ยินเสียงร้องแบบเมื่อสักครู่นี้ครับยาวๆครับอย่าเพิ่งรีบไปกดคลายล็อกนะครับให้กดล็อกซ้ำไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการเช็คก่อนครับถ้ารถเงียบก็ไม่เป็นไรครับคนอาจจะขยับรถเราอยู่หรือว่าขยับรถเรานานไปหน่อยนะครับแต่ถ้ารถยังกดล็อกเช็คไปแล้วครับซ้ำไปที่เดิมแล้วถ้ารถยังร้องต่อสันนิษฐานว่าอาจจะถูกโจรกรรมอยู่ที่เบ้ากุญแจก็เป็นได้นะครับโอเคครับอีกกรณีหนึ่งครับกรณีหนึ่งเราไม่ได้ล็อกรีโมทกันขโมยครับกรณีนี้ครับหรือว่าเราลืมล็อกรีโมทกันขโมยครับรถถูกไขหรือถูกสตาร์ทขึ้นมานะครับกรณีนี้ครับเมื่อเรามองเห็นครับเราสามารถครับกดล็อกรถทันทีได้เลยนะครับรถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับไปครับสตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับปิดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะมีการคลายล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะอีกครั้งนะครับโอเคครับผู้ใดสนใจก็ครับในชุดก็รีโมทมีรีโมทให้2ตัวครับคือแบบนี้ครับรุ่นมีฝาสไลด์ครับแล้วก็แบบนี้ครับทรงกุญแจ Porsche ครับรุ่นนี้ครับก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับจะเป็น Firano ตัวเก่าครับหรือเป็นแกน Firano ตัวใหม่ตัวเก่าทำได้หมดเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ